เราไปให้คุณค่าของโลกของเงินมากซะจนเราลืมไปว่าคุณค่าจริงๆที่มันจะเป็นกับชีวิตเราด้านอื่นเนี่ยมันหลายอย่างมันวัดด้วยเงินไม่ได้เลยนะนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเราไม่ต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมไม่ต้องพึ่งพาระบบนิเวศไม่ต้องพึ่งพาป่าอีกแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วอากาศที่เราหายใจน้ำที่เราดื่มทุกอย่างถูกซัพพอร์ตมันมาจากระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามล้วนมีประวัติความเป็นมาสืบเชื้อสายมาร่วมจากบรรพบุรุษเดียวกันตั้งแต่ดั้งเดิมถ้าเราทำลายในส่วนของสัตว์หลายๆชนิดหมดไปเนี่ยการสูญพันธุ์หรือการหมดไปนี่ก็คือเป็นจุดสุดท้ายของวิวัฒนาการเราก็คงจะไม่มีสัตว์นั้นๆอีกเพราะว่าเป็นเดดเอนด์การอนุรักษ์ก็คือทำยังไงจะส่งมอบนะครับส่งมอบสิ่งที่มันดีๆสิ่งที่เป็นทรัพยากรความยั่งยืนเนี่ยนะครับไปสู่เจเนอเรชันหน้านะครับจะทำยังไงให้มันพออยู่กันได้อันนั้นคือการอนุรักษ์จากการประเมินของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะคะเราก็พบว่ามันมีปัญหาอยู่หลายอย่างณวันนี้นะคะที่เรียกว่าเกินขีดความสามารถที่ระบบธรรมชาติของโลกเนี่ยจะรับมือได้นะคะปัญหาที่ถือว่าร้ายแรงที่สุดนะคะวิกฤตที่สุดคือการสูญเสียชนิดพันธุ์ต่างๆนะคะคืออัตราการสูญพันธุ์ของความหลากหลายทางชีวภาพอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะคะรองลงมาคือปัญหาการเสียสมดุลของวงจรไนโตรเจนและรองลงมาอันดับที่3จึงเป็นปัญหาโลกร้อนแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบทุกอันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะวิกฤตใดๆของธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพนะคะเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นโลกที่แยกระหว่างตัวโลกเป็นใบๆกับสิ่งมีชีวิตนะคะคือสิ่งมีชีวิตและโลกเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ซับซ้อนกันจนถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ของมันเองนะคะการเข้าใจธรรมชาติแบบมนุษย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจเป็นแบบเชิงเป็นส่วนๆแล้วเราก็เอาเข้าไปจัดการธรรมชาติซึ่งมีความเกี่ยวโยงที่มันมีมากมายกว่านั้นมันเยอะมากนะครับเด็ดใบไม้หนึ่งใบเนี่ยมันสะเทือนไปถึงดวงดาวอย่างที่นึกไม่ถึงมากมายนะครับเรายังไม่ได้เข้าใจความเกี่ยวโยงนี้ทั้งหมดสายใยที่มันโยงใยกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราดึงสายหนึ่งเส้นมันถึงกระเทือนไปหมดนะฮะถ้าเราลองมองดูว่าเรามีพืชพันธุ์อย่างเดียวซึ่งเป็นตัวที่สามารถที่จะตรึงพลังงานจากดวงอาทิตย์เอามาสร้างเป็นสสารอินทรีย์แล้วหมดพืชในส่วนนี้ก็ถือว่าหมดไปพลังงานก็หลุดลอยกลับสู่อากาศแต่ถ้าเรามีสัตว์เป็นผู้บริโภคในลำดับชั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่กินพืชก็จะได้รับพลังงานได้รับแร่ธาตุอาหารจากพืชเอาไปสร้างเป็นโปรตีนของเขาแล้วก็มีสัตว์ที่กินเนื้อลำดับช่วงต่างที่มากินเขาถ้ามีความหลากหลายในเรื่องของสัตว์ป่าในระบบนิเวศอันนี้พลังงานที่หมุนเวียนอยู่อันนี้ก็ถือว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ยาวนานถ้าเราทำลายในส่วนของสัตว์หลายๆชนิดหมดไปเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายของวิวัฒนาการเราก็คงจะไม่มีสัตว์นั้นๆอีกเพราะว่าเป็นเดดเอนด์แต่ถ้ายังมีสัตว์อยู่เนี่ยขบวนการวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตมันก็ยังดำเนินการของมันต่อไปได้เรื่อยๆไม่ว่าจะสิ่งมีชีวิตอะไรก็ตามล้วนมีประวัติความเป็นมาสืบเชื้อสายมาร่วมจากบรรพบุรุษเดียวกัน
ตั้งแต่ดั้งเดิม คือถ้าเราไปดูจากประวัติสายวิวัฒนาการเนี่ยเราก็เห็นว่าโอเคพืชกับสัตว์เนี่ยแยกกันเมื่อประมาณ 1,600 ล้านปีก่อนนะฮะแต่ว่าประวัติที่มันมีร่วมกันก่อนที่มันจะแยกกันนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะมีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในโลกของวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิตเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็รับสืบทอดมาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ร่างกายประกอบด้วยเซลล์การที่ว่ามี DNA มีโปรตีนเป็นองค์ประกอบของร่างกายมีการหายใจโดยต้องใช้ก๊าซออกซิเจนอย่างเงี้ยฮะการกินน้ำตาลเป็นอาหารการอะไรกลไกในเซลล์ทั้งหลายการก๊อปปี้แบ่งเซลล์ DNA อะไรพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นในช่วงแรกแล้วก็พอพืชกับสัตว์แยกกันไปต่างก็รับส่วนนี้ไปด้วยเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยเราถึงได้แชร์แค่ตรงส่วนนี้ประวัติที่มีร่วมกันส่วนนี้เราก็แชร์กับกล้วยตั้ง 50% แล้วสิ่งมีชีวิตทุกชนิดทุกตัวทุกคนนะครับมีชีวิตอยู่โดยพยายามที่จะสรรหาโอกาสที่จะมีชีวิตรอดที่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมนึกภาพสมัยก่อนคงจะมีปลาสักกลุ่มหนึ่งอาจจะใช้ชีวิตคล้ายๆปลาตีนในปัจจุบันนะฮะก็คืออาจจะอาศัยอยู่ที่ชายน้ำอยู่แล้วหากินกับแมลงหรืออะไรที่ตกลงมาบนบกอะไรอย่างเงี้ยมันคงเห็นโอกาสคือพอบนบกมันเริ่มอยู่ได้นะฮะเริ่มมีพืชเริ่มมีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็คงเห็นโอกาสตรงนั้นว่ามันค่อยๆขึ้นมาค่อยๆปรับตัวนะฮะแล้วมันก็ในสุดมันก็ขึ้นมาได้ย้อนกลับมาดูจริงๆก็คือว่ากว่าจะมาถึงสัตว์ที่เป็นญาติใกล้ชิดที่สุดของเราก็คือชิมแปนซีซึ่งแยกจากเราไปเมื่อประมาณ 7-8 ล้านปีก่อนเนี่ยก่อนหน้านั้นเราผ่านประวัติศาสตร์ที่เคยมีร่วมกับชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้เลยแล้วเราก็รับสืบทอดอะไรต่างๆมาร่วมกันที่มีอยู่ทั้งในตัวเราแล้วก็ทั้งในสรรพชีวิตอื่นๆคนเราประกอบด้วยสัตว์อะไรบ้างคำตอบก็คือว่าไม่ใช่แค่สัตว์นะคนเราเนี่ยก็มีองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกเลยอยู่ในตัวเราด้วยเช่นกันทีนี้ปกติเนี่ยเราจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเนี่ยที่จะดึงเอาไนโตรเจนเนี่ยมาใช้สร้างไนเตรตได้นะคะยกเว้นรากับจุลินทรีย์ใช่ไหมคะจนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเริ่มมีวิธีการที่จะดึงเอาไนโตรเจนในอากาศเนี่ยนะคะมาผลิตเป็นปุ๋ยเคมีขึ้นมาให้พืชได้เนี่ยนะคะแต่ในกระบวนการผลิตเนี่ยต้องใช้พลังงานมหาศาลน้ำมันเนี่ยประมาณ 30% ของน้ำมันที่ขุดขึ้นมาในโลกเนี่ยถูกเอาไปใช้ผลิตปุ๋ยเคมีเพื่อจะมาได้ปุ๋ยไนเตรตไนโตรเจนต่างๆเนี่ยนะคะเอามาใส่เข้าไปในดินป้อนเป็นอาหารให้พืชกินเพื่อพืชก็จะได้มีผลิตผลมากๆนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดินตายปกติแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าพืชเนี่ยไม่สามารถที่จะดึงเอาไนโตรเจนมาได้เองเขาต้องพึ่งพาราต้องพึ่งพาจุลินทรีย์ต้องพึ่งพาสังคมชีวิตที่สลับซับซ้อนที่อยู่ในดินเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องให้อะไรกับสังคมนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่พืชสังเคราะห์แสงได้นะคะปรุงน้ำตาลขึ้นมาได้เนี่ยเขาจะมีการปล่อยน้ำตาลออกไปให้แถวรากเนี่ยเพื่อที่จะเป็นอาหารให้กับราให้กับจุลินทรีย์เหล่านี้นะคะพวกนี้ในทางกลับกันเนี่ยก็แปรไนโตรเจนนะคะเอามาให้พืชก็จะได้ไนเตรตไปใช้ในกระบวนการชีวิตของเขานะคะทีนี้พอเราไปทำให้พืชเนี่ยเป็นคุณหนูนะคะโดยการไปป้อนนะคะป้อนอาหารสำเร็จรูปให้เนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผลิตอาหารให้กับราให้กับจุลินทรีย์ก็ไม่มีใครมาอยู่แถวรากพูดง่ายๆว่าสังคมในดินเนี่ยมันก็เลยตายไปเพราะว่าทุกชีวิตในดินเนี่ยก็จะต้องพึ่งพาจุลินทรีย์เหล่านี้นะคะไส้เดือนก็ไปด้วยอันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไมเนี่ยถ้าที่เราให้อาหารแก่ดินเนี่ยไนเตรตลงไปเนี่ยทำไมดินถึงตายถึงได้บอกว่าดินไม่มีชีวิตเพราะว่าชีวิตมันไม่สามารถอยู่อาศัยในดินได้ปัญหาใหญ่ก็คือว่าพอดินตายเนี่ยพอเวลาที่เราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยพืชบางทีก็กินไม่หมดนะส่วนใหญ่ก็กินไม่หมดไอ้ของเหลือเนี่ยซึ่งพอไม่มีจุลินทรีย์ไม่มีชีวิตในดินเนี่ยคอยกินคอยกำจัดมันไปเนี่ยมันก็จะไหลลงไปสู่น้ำจากน้ำแล้วก็ลงไปถึงทะเล
อันนี้นะคะเป็นปัญหาใหญ่มากๆของระบบนิเวศในทะเลเพราะทำให้สัตว์ทะเลเนี่ยสูญพันธุ์มากมาย พระเจ้าเคยสอนพระภิกษุนะว่าการดำเนินชีวิตของภิกษุเนี่ยจะต้องไม่ไปเบียดเบียนมนุษย์ไม่ไปเบียดเบียนคฤหัสถ์ท่านพระองค์เปรียบไว้ดีเหมือนกับผีเสื้อก็ไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ แต่ก็ไม่เคยทำให้ดอกไม้เนี่ยเสียสีหรือบอบช้ำเลย พระเนี่ยก็พึ่งพาคฤหัสถ์แต่ก็จะไปทำให้คฤหัสถ์เดือดร้อนอุปมาอุปไมยนี้ก็ยังใช้ได้กับมนุษย์ด้วยมนุษย์เราพึ่งพาธรรมชาติแต่ว่ามนุษย์เราควรจะไม่ถึงกับทำให้ธรรมชาติเดือดร้อนเพราะการพึ่งพาของมนุษย์ นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเราไม่ต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมไม่ต้องพึ่งพาระบบนิเวศไม่ต้องพึ่งพาป่าอีกแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วอากาศที่เราหายใจน้ำที่เราดื่มทุกอย่างมันมาจากระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์แม้แต่ไก่ที่เราเลี้ยงขึ้นมากินเนี่ยส่วนหนึ่งของอาหารมันก็มาจากปลาที่ต้องจับมาจากธรรมชาติในขณะที่ปลาที่อยู่ในธรรมชาติทุกวันนี้ก็ลดจำนวนลงเรื่อยๆนะฮะถ้าไปดูปริมาณการจับปลาในประเทศไทยเนี่ยลดลงทุกปีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเรามีอ่าวไทยอ่าวเดียวมีทะเลอันดามันทะเลเดียวนะครับแล้วก็มีลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ลุ่มเดียวเราไม่ใช่ว่าเราหมดตรงนี้แล้วเราจะไปหาที่อื่นได้ มหาธรรมคานธีบอกว่าทรัพยากรในโลกนี้เพียงพอสำหรับความต้องการพื้นฐานเนี่ยนะของคนทุกคนในโลกนี้นะฮะผมก็ยังเชื่อว่ายังเป็นจริงอยู่ 6,000-7,000 ล้านคนในโลกก็ยังเป็นจริงอยู่ครับแต่มหาธรรมคานธีก็บอกว่ามันไม่เพียงพอสำหรับความโลภของคนคนเดียวนะฮะนั้นความโลภความไม่รู้แล้วการกระตุ้นทำให้ความอยากวัตถุนิยมที่มันกระแสที่มันรุนแรงมากเหล่านี้ก็เป็นสิ่งซึ่งถ้าวิถีชีวิตเราเป็นอย่างนั้นนะฮะวิถีชีวิตคนรุ่นใหม่วิถีชีวิตเอาแบบอเมริกันอะไรนะฮะเราต้องมีโลกอีก6 ใบอะครับถึงจะพอนะฮะเขาคำนวณไว้แล้วต้องมีโลก6 ใบซึ่งเรามีอยู่ใบเดียว คือผมว่าแนวโน้มในการทำลายล้างผลาญทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยผมว่ามีอยู่ในสัตว์ทุกชนิดนั่นเป็นเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยตัวที่คิดถึงผลประโยชน์แก่ตนมากที่สุดในเฉพาะหน้าที่สุดคือไม่ได้มองการไกลไปถึงลูกถึงหลานเลยตัวนั้นเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ที่ได้สืบทอดพันธุกรรมต่อไปมากที่สุดในโลกธรรมชาติซึ่งเป็นโลกที่โหดร้ายแล้วก็บางทีเราไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างแต่ยังไงก็ตามนั่นก็เป็นรูปแบบหลักๆที่เราพบเจอในธรรมชาติคนเราก็เป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบนั้นด้วยคราวนี้มันก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่เห็นความสำคัญในส่วนนี้ก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อรักษาระบบนิเวศรักษาถิ่นที่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆให้มันคงอยู่อาจจะเป็นนักวิชาการอาจจะเป็นคนที่ทำงานด้านการอนุรักษ์เนี่ยช่วยชะลอหรือช่วยหยุดยั้งการสูญพันธุ์หรือการหายไปของสัตว์ดังนั้นมันยังต้องมีฝ่ายที่คอยปะทะไว้บ้างอย่างนักอนุรักษ์ก็ปะทะไว้บ้างนะครับเพราะมันร่วมกันคิดไม่ได้นี่มันไม่มีเวทีให้ผมไปช่วยร่วมคิดนี่เขาคิดว่าให้ผมไปช่วยร่วมคิดก็ขัดขวางการพัฒนาตายไม่ต้องเจริญมั้งอะไรแบบนี้มันไม่มีนี่ไม่มีปุ๊บเราก็เป็นเวทีปะทะไว้คือไม่ใช่ปะทะหรอกผมหน่วงไว้อะผมเหมือนดึงหางไว้อะเดี๋ยวพุ่งไปข้างหน้าก็ดึงหางไว้นิดนึงจะได้สะบัดหันมากัดเราบ้างแล้วไปข้างหน้าช้าลงหน่อยการอนุรักษ์ก็คือทำยังไงจะส่งมอบนะครับส่งมอบสิ่งที่มันดีๆสิ่งที่เป็นทรัพยากรความยั่งยืนเนี่ยนะครับไปสู่เจเนอเรชันหน้านะครับจะทำยังไงให้มันพออยู่กันได้อันนั้นคือการอนุรักษ์เวลาเขาบอกเราอยู่ในโลกนี้มันเหมือนกับมันไม่ใช่ของเราอะแต่เราดูแลเพื่อให้กับคนรุ่นต่อๆไปนะฮะแล้วไอ้ความหลากหลายทางชีวภาพพวกนี้มันเป็นเหมือนทรัพย์สมบัติที่เราต้องรักษาไว้ให้ลูกหลานอะไม่ใช่เราบอกว่าวันนี้มันไม่จำเป็นแล้วเราก็ปล่อยให้มันสูญพันธุ์ไปก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะโดยที่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรดีกว่านั้นอยู่หรือเปล่าที่เราไม่รู้นกเงือก1 ตัวพาเมล็ดไม้ไปเพียง1 เมล็ดต่อวันปีหนึ่งถ้าเราได้ลูกนกประมาณ80 ตัว
อย่างที่เขาใหญ่เนี่ยนะคะโดยประมาณเฉลี่ยเนี่ยในพื้นที่เพียง 150 ตารางกิโลเมตรเนี่ยนกเงือกจะออกจากรังประมาณเดือนมิถุนาออกหมดนะคะเพราะฉะนั้นนกเงือกจะเหลือเวลาทำงานอีกประมาณ 180 วันครึ่งปีนกเงือก 80 ตัวนี้สามารถจะกระจายเมล็ดเนี่ยไปได้ถึง 14,400 เมล็ดแล้วถ้าเราให้เพียง 5% ของเมล็ดที่นกเงือกพาไปเนี่ยรอดเป็นต้นกล้าจะได้ต้นกล้าไม้เนี่ยถึง 720 ต้นละแต่มันจะมีความหลากหลายของชนิดด้วยถ้าหากว่าเราช่วยกันอนุรักษ์นกเงือกเนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยปลูกป่ามันก็จะค่อยๆมีความสมบูรณ์ขึ้นนะคะเซอร์เดวิดแอตเทนเบอร์เนี่ยนะคะของ BBC เนี่ยก็จะพูดว่าต้นไม้เนี่ยเหมือนกับเป็นนายจ้างแล้วผู้ที่กระจายเมล็ดเนี่ยจะเหมือนกับเป็นลูกจ้างนกเงือกเนี่ยทำงานให้ต้นไม้งานนี้ก็คือพาเมล็ดไปตามที่ต่างๆค่าจ้างก็คือเนื้อของผลไม้ที่เขาได้กินเป็นอาหารเพราะฉะนั้นผลไม้ที่มีเมล็ดใหญ่ถูกจำกัดด้วยขนาดปากของผู้กระจายแต่นกเงือกเนี่ยสามารถจะกระจายได้ทั้งเมล็ดเล็กไปจนถึงเมล็ดขนาดใหญ่มากโดยเฉพาะเมล็ดขนาดใหญ่เนี่ยต้องอาศัยนกเงือกเลยนกเล็กๆเนี่ยไม่สามารถจะพาไปได้เพราะฉะนั้นชี้ให้เห็นชัดเลยว่านกเงือกนี่คือตัวสำคัญเลยที่รักษาความเป็นป่าดิบของเขตร้อนเนี่ยค่ะโดยเฉพาะของเอเชีย การอนุรักษ์เนี่ยไม่ใช่การไปปลูกป่าการอนุรักษ์นี่ไม่ใช่การทำ CSR อะไรบางอย่างของมันไม่ใช่ครับแต่มันอย่างที่ผมว่ามันต้องฝังรากในจิตสำนึกของทุกคนในการทุกชั่วขณะจิตในการดำเนินชีวิตนะฮะคุณเบียดเบียนสิ่งอื่นๆน้อยที่สุดที่คุณทำได้นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่านี่คืออะไรมันคือการฉีดวัคซีนสำหรับผมนะฮะคือการฉีดวัคซีนให้กับเด็กเอาไว้ให้เขามีภูมิต้านทานสำหรับต้านทานอะไรฮะต้านทานโรคที่ร้ายที่สุดตอนนี้คือเป็นโลกของวัตถุนิยมนะฮะเราถูกสื่อต่างๆระดมปั่นหัวเราตลอดเวลาการบริโภคนิยมต่างๆเนี่ยทำให้เราต้องซื้อต้องมีต่างอย่างมากมายนะฮะแต่ถ้าเขามีภูมิต้านทานอันนี้เนี่ยเขาก็จะฉุกคิดได้แล้วก็เลือกคิดได้ว่าอะไรจำเป็นกับชีวิตอะไรที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำคัญในชีวิตของหลายอย่างนะครับในโลกนี้ไม่มีราคาแต่มันมีคุณค่าเหลือเกินนะครับถ้าถามนกเงือกเนี่ยควรจะตัวละกี่บาทนะครับนกแต้วแล้วควรจะตัวละกี่บาทบางคนอาจจะตีราคาเป็น ของที่ขายราคาที่เขาขายกันในท้องตลาดมันไม่ใช่นะอ้อมกอดของแม่เราเนี่ยราคากี่บาทนะครับหรือว่าอากาศที่บริสุทธิ์เนี่ยราคากี่บาทผมว่าคือของหลายอย่างในโลกนี้เราอย่ามาใช้เรื่องเงินเป็นตัวจับทั้งหมดมันไม่ใช่นะฮะชีวิตเรามีเงินอย่างเดียวไปอยู่ในป่าเราอดตายนะฮะเราอยู่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราไปให้คุณค่าของโลกของเงินมากซะจนเราลืมไปว่าคุณค่าจริงๆที่มันจะเป็นกับชีวิตเราด้านอื่นเนี่ยมันหลายอย่างมันวัดด้วยเงินไม่ได้เลยนะเราไปครอบงำว่าทำยังไงเราถึงจะรวยด้วยวิธีเดียวกันด้วยวิธีที่มันเร็วนะครับแล้วมันง่ายกับมักง่ายมันมาด้วยกันใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเมืองมันจำกัดการเมืองมันไม่รู้4 ปีนี้มันจะยั่งยืนหรือเปล่านโยบายนี้ต้องเร่งสร้างผลงานทุกอย่างต้องเร่งหมดเลยไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องเฮ้ยมาวางแผนร่วมกันยาวๆแล้วจะอยู่ยังไงนะครับจะส่งงานต่อให้รัฐบาลหน้าอย่างไรไม่ว่าใครจะขึ้นมาแต่มีกรอบใหญ่ที่เรามุ่งไปทิศทางว่าชาตินี้คือชาติไทยนี้จะอยู่กันอย่างสงบสุขแล้วก็พัฒนาเท่าที่อยู่ทุกวันนี้ก็อยู่กันอย่างสบายในระดับหนึ่งแล้วจริงๆโลกนี้ก็ผ่านธรรมชาตินี่ก็ผ่านความแปรปรวนผ่านผันผวนมาแต่ว่าทุกอย่างก็สามารถจะปรับตัวได้เรียนรู้จากความผันผวนแปรปรวนได้เช่นเวลาเกิดแผ่นดินไหวนะมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งเลวร้ายอย่างเดียวแต่ว่ามันสามารถจะนำไปสู่การสร้างสรรค์ใหม่ๆได้เวลาเกิดไฟไหม้ป่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่แต่มีแต่สิ่งเลวร้ายอย่างเดียว
มันเป็นโอกาสที่ต้นไม้พันธุ์ใหม่ๆได้เกิดขึ้นได้เจริญงอกงามขึ้นได้ ในธรรมชาตินี่มันไม่มีบวกหรือลบอย่างเดียวทุกอย่างมันมีความเป็นสองด้านอยู่เสมอสิ่งที่เรียกว่าดุลยภาพเนี่ยเป็นหัวใจที่ทำให้ธรรมชาติเนี่ยสามารถที่จะหมุนเวียนดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่นอันนี้คือสิ่งที่มนุษย์เราควรจะเรียนรู้จากธรรมชาติก็คือว่ามีความสมดุลใช้ชีวิตอย่างสมดุลเริ่มตั้งแต่สมดุลระหว่างการให้กับการรับนะธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่รับอย่างเดียวต้นไม้นี่ไม่ได้รับอย่างเดียวแต่ว่าให้ด้วยไม่ได้ดูดปุ๋ยจากดินไม่ได้ดูดน้ำจากฟ้าแต่ว่ายังสามารถคายน้ำให้กับโลกแล้วก็ทิ้งกิ่งทิ้งใบเป็นปุ๋ยกลับคืนสู่ดินนะธรรมชาติเป็นอย่างนั้นบางทีเราชอบคิดว่าสัตว์อยู่สมดุลกับธรรมชาติจริงๆสมดุลของมันเนี่ยคือมันมาจากสมดุลที่ถูกบังคับว่าถ้ามากกว่านี้คือตายแล้วแต่ว่าถ้าเราเอาอะไรไปเพิ่มให้มันเนี่ยสมมุติว่าเอาปุ๋ยไปใส่ในทะเลอย่างเงี้ยแป๊บเดียวสาหร่ายตะไคร่อะไรต่างๆมันก็ฟุบขึ้นมาจนกระทั่งมันมากจนกระทั่งแบบว่าไม่มีคำว่าสมดุลน่ะคือมันก็เอาเท่าที่มันเอาได้เหมือนกับเรานั่นแหละเพียงแต่ว่าข้อแตกต่างคือสาหร่ายมันก็ไม่มีสติสัมปชัญญะแต่คนเรามีปัญญาที่คิดได้ว่าเฮ้ยถ้าปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปปุ๊บมันอาจจะไปถึงจุดที่เกิดผลร้ายสะท้อนกลับมาได้ตลอดเวลาเนี่ยเรามีทางเลือกในการพัฒนาเนี่ยมากมายหลายทางนะคะเราก็จะบางครั้งเราจะต้องพยายามแบบว่าจะมีการทดลองเดินทางนู้นเดินทางนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเราคอยสังเกตอยู่เรื่อยๆว่าเส้นทางที่เราเดินทางมาเนี่ยมันทำลายธรรมชาติหรือเปล่ามันทำลายความหลากหลายทางชีวภาพหรือเปล่านะคะเราคอยเฝ้าระวังตรงนี้เนี่ยเราจะเดินไปได้ถูกทางอันนี้ผมคิดว่านี่ถ้าถามว่าคำอนุรักษ์คืออะไรอาจจะตอบยาวนิดนึงแต่ผมคิดว่ามันคือการเจียมตัว ของมนุษย์ในการที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งอื่นๆในโลกนี้ทั้งสัตว์ทั้งต้นไม้ทั้งสิ่งที่มีชีวิตในหลายโลกนี้อย่างยั่งยืนอย่างเป็นมิตรอย่างเมตตาเนี่ยผมคิดว่านี่คือหนทางที่ทำให้การอยู่ร่วมกันนั้นเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่พบกับปัญหาร้ายแรงที่จะมีผลต่อการดำรงชีวิตของทุกๆคนนะครับงั้นถ้าเราเรียนรู้จากวิถีของธรรมชาติเนี่ยเราก็จะพบคำตอบในการที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างราบรื่นแล้วก็สามารถที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขเริ่มต้นจากการได้สัมผัสกับธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดคือตัวเราเองนะหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่คือธรรมชาตินะให้คุณทำความรู้จักกับลมหายใจเข้าลมหายใจออกให้ดีนะทุกวันที่คนหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยไม่รู้ตัวเลยถ้าคุณลองเอาใจมาอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกวันละ5 นาที10 นาทีคุณจะพบกับความสงบภายในคุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติภายในธรรมชาติภายในกับธรรมชาติภายนอกเนี่ยมันไม่ได้แยกขาดจากกันนะสิ่งที่เชื่อมเรากับธรรมชาติคือลมหายใจอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งคือน้ำแล้วก็อาหารแต่ว่าลมหายใจเนี่ยเราต้องหายใจตลอดเวลาอยากให้เราได้สัมผัสกับธรรมชาติผ่านลมหายใจเริ่มต้นตรงนี้ก่อน